บ้านได้เข้าไปเก็บกุ้งตามในภาพคลิปดังกล่าวนะครับตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นไปขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับได้มาเก็บขยะตามยูเทิร์นนะครับที่ผู้ใช้รถใช้ถนนสัญจรนะครับผ่านไปมาแวะนะครับก็สร้างความเดือดร้อนนะครับเนี่ยมีป้ายนะครับจากทางหลวงนะครับห้ามทิ้งขยะนะครับแต่ขยะก็เยอะมากครับนี่เก็บไปแล้วนะครับรู้สึกว่าเบาบางไปหมดแล้วครับเก็บหมดนะครับกับโดยเฉพาะกลุ่มที่ได้เป็นเหตุการณ์ในเรื่องของที่มีส่วนร่วมในเรื่องของรถกุ้งนะครับเก็บสินค้าของเพื่อนนะครับแล้วก็มาเก็บขยะกันนะครับเมื่อกี้มาถ่ายไม่ทันนะเยอะมากเลยนะครับก็